ต้นทางจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีตราด Addition time maintain platform number 1 and number APPรถไฟขบวนที่83ออกจากสถานีหัวหินแล้วจะอยู่ในส่งนักบริการที่สถานีบางสะพานใหญ่ชุมพรเป็นสถานีต่อไปครับ